ก็ตอนนี้ก็มารอดูไหลเรือไฟนะครับทุกคนโคตรเหนื่อยบอกเลยว่าแม่งยังเหนื่อยตอนนี้เหนื่อยมากผมอารมณ์ไม่มีเพราะลมไม่พัดเหรอ ถาม มุกอะไรของมันวะก็ตอนนี้เรากำลังมาหาอะไรกินนะทุกคน ซึ่งหาได้ยากมากมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่แค่ไม่ชอบกินแค่นั้นเองคนเยอะมากคนเยอะมากเลยตอนนี้เรียกอะไรนะตลาดไหมตลาดหรืออะไรสักอย่างคนเดินคือร้อนไม่ไหวอะไรนะร้อนไม่ไหวเลยร้อนไม่ไหวมึงแก้ผ้าเลยไปมันไม่เหนื่อยร้อนก็แก้ผ้าเลยครับเอาเลยตรงนี้เลยได้ครับเมื่อกี้น้องถืออยู่คนได้อะไรกินครับได้ใส่กรอกไส้ครับตอนนี้เราก็จะลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ข้างล่างที่เห็นตรงนี้เลยมันคงจะเย็นกว่าข้างบนมันเป็นเดินนะทุกคน ตอนนี้เราก็ลงมาตรงเดินนะทุกคนตรงเดินตรงเดินไงใช่ตรงเดินไม่ใช่ลานใช่ไหมไม่ใช่ลานครับภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าเดินนะทุกคนตอนนี้เราเดินมาตรงเดินนะทุกคนเดินที่เขาไว้นั่งดูกันนะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับหายยิงพี่ดูหน่อยยิงให้พี่ดูหน่อยยิงดิมันจะกลับบ้านนะทุกคนบรรยากาศก็รวมๆก็จะประมาณนั้นนะอย่างที่เห็นนะครับบรรยากาศร้อนก็กลับก่อนพรุ่งนี้คือไม่ได้มาเนาะพรุ่งนี้ก็ไม่ได้มานะมาวันเดียวแล้วก็จะกลับแล้วโอเคแล้วไอ้2 ตัวข้างหลังเอ้ยความรู้สึกเป็นไงครับตอนร้อนที่ตอนมานี่ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ก็บรรยากาศก็ประมาณนั้นนะครับทุกคนเฮ้ยมึงดูเม็ดหิมะอะไรโอ้มีหิมะด้วยโอเคก็บรรยากาศโดยรวมครับก็จะประมาณนี้แหละมันไม่ได้มีอะไรมากเนาะมันเป็นวันที่เท่าไหร่วันที่3ใช่ไหมน่าจะเป็นวันที่3เพราะเขาเริ่มตั้งแต่วันที่2เหรอโอเคก็วันนี้วันที่20ก็วันที่3ถูกต้องไงโอ้เราวันนี้ก็ไว้เจอกันลาคลิปแล้วครับบ๊ายบายจุบุก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะฝากติดตามไว้ด้วยนะตากล้องโง่ๆนะครับโอเคบุย